วันนี้แม่บอกว่าให้ถูพื้น แต่กว่าจะได้ถูพื้นก็หลายอย่างอยู่นะ วันนี้เราก็มัดผมกัน มัดผมต่อ มัดแล้วก็เอายางใส่ แล้วก็มัดผมมัดไป ตอนนี้นะฮะ เราก็จะเดินไปเอาไม้ถูพื้น นี่แล้วก็เอาไม้ถูพื้นมาเก็บแล้วก็ปิดประตูซะ แล้วก็ดึงผ้าออกก่อน คือต้องรัดยางไว้นะคะ เพราะว่ากาวมันไอ้นั่นอะตีนตุ๊กแกมันแบบแปะไม่อยู่แล้วแล้วก็วาง ตอนนี้ถกขากางเกงขึ้นก่อนเพราะว่าเดี๋ยวขากางเกงจะเปื้อน แล้วเราก็มาทำกันเลย ฟัง ASMR นะฮะทุกคน